อีกมิติหนึ่งของวัคซีนทางสังคมซึ่งเราสามารถทำได้ทีละคนแต่ถ้าทำร่วมกันทั้งสังคมเนี่ยก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคโควิดได้เช่นเดียวกันครับวัคซีนทางสังคมประเภทหนึ่งที่เรียกว่าหน้ากากจากข้อมูลเท่าที่มีอยู่นะครับเขาพิสูจน์ว่าหน้ากากทุกชนิดเนี่ยป้องกันโควิด -19 ได้นะครับถ้าใช้ถูกวิธีถ้าใส่หน้ากาก N95 เนี่ยนะครับมีความสามารถสูงสุดในการลดการติดเชื้อได้จะลดไปได้ประมาณ1 ใน 25เมื่อเทียบกับไม่ใส่หน้ากากนะครับถ้าหน้ากากอนามัยก็จะรองลงมาคือจะป้องกันได้ประมาณ1 ใน 4นะครับหน้ากากผ้านี่ก็ยังเชื่อว่ามีการป้องกันได้นะครับถึงแม้ว่าหลักฐานยังมีไม่เยอะมากแล้วก็ไม่แตกต่างจากหน้ากากประเภทแบบหน้ากากอนามัยทางการแพทย์มากเท่าใดนักนะครับเมื่อเทียบกับสุดท้ายเลยคือเราไม่ใส่หน้ากากอันนี้แน่นอนว่ามีความเสี่ยงสูงสุดนักวิชาการเนี่ยได้ข้อสรุปร่วมกันนะครับว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ควรจะใช้หน้ากากผ้านะครับคนกลุ่มไหนบ้างที่ต้องใช้หน้ากากอนามัยที่เรียกว่าหน้ากากทางการแพทย์นะครับก็กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มแพทย์เพราะว่ากลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะต้องไปเจอผู้ป่วยที่อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคโควิดได้มากกว่าคนอื่นๆผู้สูงอายุที่มีภาวะแทรกซ้อนเป็นเบาหวานนะครับได้ยาเรื่องกรดภูมิต้านทานผู้ป่วยมะเร็งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์คนทั่วไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราแนะนำให้ใช้หน้ากากผ้านะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราป่วยขึ้นมาครับนอกเหนือจากว่าไม่ควรไปทำงานแล้วเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านหรือว่าออกไปทำธุระที่จำเป็นเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่น่าจะต้องใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ไม่ควรจะใช้หน้ากากผ้าห่างอย่างน้อย1 เมตรถ้าน้อยกว่า1 เมตรเนี่ยไม่ค่อยมีผลในการป้องกันการถ่ายทอดเชื้อโควิดแต่ถ้าบอกว่าห่างมากจะยิ่งดีไหมเชื่อว่าห่างมากยิ่งปลอดภัยหรือทุกๆที่ห่าง1 เมตรนะครับจะลดโอกาสในการติดเชื้อลงไปได้ประมาณ2 เท่าเพราะฉะนั้น2 เมตรก็น่าจะดีกว่า1 เมตรอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือขึ้นอยู่กับความเสี่ยงด้วยถ้าเรามั่นใจว่าผู้ที่อยู่ในห้องประชุมของเราเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยเนี่ยก็ห่าง1 เมตรก็น่าจะพอเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับว่าห่างมากก็ยิ่งดีแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือ1 เมตรนะครับวัคซีนทางสังคมมีประโยชน์ทั้ง2 อย่างเลยนะครับอันที่1ก็คือว่าลดความเสี่ยงของกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้รับวัคซีนในกรณีที่ยังมีวัคซีนไม่พอกับกรณีที่2ว่าถ้ากรณีที่มีวัคซีนแล้วได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมีภูมิต้านทานลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะกลับมาไปเป็นกลุ่มเสี่ยงใหม่การที่มีวัคซีนทางสังคมเนี่ยจะป้องกันได้ทั้ง2 กลุ่มคือกลุ่มที่ยังไม่ได้วัคซีนกับกลุ่มที่ได้วัคซีนแล้วภูมิต้านทานหมด